สวัสดีท่านผู้ชมครับผมณจุดตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ครับผมคือถนนเส้นทางที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านสวายสอนะครับผมเชื่อมต่อกับหมู่บ้านสวรรค์น้อยนะครับที่เกิดเหตุอุทกภัยน้ำท่วมภายในหมู่บ้านตอนนี้ก็ไม่สามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้ครับผมต้องนั่งเรือไปนะครับตอนนี้อีกแถบฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่คนละฝั่งกับถนนนะครับผมข้าวกำลังสวยๆเลยครับผมเขียวๆกำลังเริ่มจะตั้งท้องนะครับกำลังเริ่มจะตั้งท้องนะครับผมนี่คือความหวังของพี่น้องชาวนานะครับของพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับผมที่อยู่บุรีรัมย์นะครับพอมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่ครับมวลน้ำที่มาจากหมู่บ้านสวรรค์น้อยแล้วก็บ้านสวายสอนะครับผมซึ่งติดกับเส้นลำชีนะครับผมตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ครับน้ำได้ท่วมนาข้าวแล้วนะครับผมนี่ครับคาดว่าถ้าพายุยังเข้ามาอีกนะครับผมฝนยังกระหน่ำมาอีกคิดว่าน่าจะจุดตรงนี้ที่เห็นข้าวสวยๆเขียวๆอยู่นี้นะครับคงจะต้องจมอยู่ใต้น้ำแห่งนี้เลยนะครับผมฝั่งโน้นท่วมหมดแล้วครับผมเส้นทางที่รถไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผมต้องนั่งเรือไปนะครับก็ถนนเส้นนี้ก็ยังพอสามารถไปเอาสิ่งของไปบริจาคให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสวรรค์น้อยกับสวายสอกันได้นะครับผมตอนนี้ก็ชุดลูกหูลูกตาเลยครับผมจมไปกับน้ำเลยนะอันนี้คือรายงานข่าวสดๆเลยนะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้ชมกันนะครับผมลุงสวัสดีครับไหนนาลุงอยู่ไหนฮะโอ้โหจะได้ข้าวไหมลุงฮะเสียหมดเลยเนาะเนี่ยกำลังสวยเลยเนาะกำลังจะท้องแล้วเนี่ยกำลังจะท้องเลยนะฮะมาพอดีเลยกี่ไร่ครับลุงจากต้นไม้12 ไร่12 ไร่จากต้นไม้นู้นเลยใช่ไหมโอ้โหแล้วถ้าน้ำลดเนี่ยข้าวมีสิทธิ์ที่จะรอดไหมมันน้ำอาทิตย์หนึ่งไม่ลดหรอกถ้าอาทิตย์หนึ่งข้าวตายเลยไม่เหลือเนาะกำลังตั้งท้องเลยอันนี้ก็หว่านปุ๋ยไปยังก่อนอันนี้หว่านแล้วตอนโดนตาเสร็จก็วันตาเสร็จก็ใส่เลยมาไวมากเลยนะลุงเนาะไม่คิดเมื่อวานยังไม่ถึงนี่นะอ๋อไหลเข้านานี่เลยนี่เริ่มไหลเข้ามาแล้วใช่ไหมไหลมุมนู่นไม่ได้ปิดขนาดสูงแล้วนี่ยังไงปิดยังไงก็เอามาอยู่แล้วถ้ามันมาแรงคืนนี้ข้ามถนนแน่นอนคืนนี้นะข้ามแล้วครั้งหนึ่งถนนฝั่งหมู่บ้านเนี่ยมีข้ามแล้วใช่ไหมมีข้ามแล้วนะครับนู่นตรงติดกับศูนย์อบตเขาหน่วยเขาแสดงว่าบ้านสวายสอนนี่มีสิทธิ์อาจจะท่วมแล้วเริ่มเข้ามาแล้วน้ำมันเข้าข้างในแล้วน้ำเข้าภายในระบบระบายน้ำอะไรเต็มหมดแล้วเนาะแล้วมันดันมาจากนู้นเนี่ยผมว่ามันจะดันลงไปอีกนะนี่ถ้าดันลงแถบฝั่งนี้ได้เนี่ยท่วมไปนั่นอีกยาวไปถึงออกแล้วมันออกตามโค้งนี่กับโค้งนู่นออกไปแล้วใช่ไหมออกแล้วเนี่ยดูแล้วน้ำเริ่มมาแล้วแหละนะครับนี่ครับผมมันออกมาจากบ้านเซลล์เลยโอ้โหกี่ปีแล้วลุงเจอเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่โตมาอายุจะ60แล้วยังไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เกิดมาเลยจะ60แล้วยังไม่เห็นบางคนเขาเคยเจอแต่ผมไม่เจอแต่ลุงไม่เคยเจอเนาะผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันโอ้โหหนักเลยนะยิ่งทางไปสวรรค์น้อยด้วยนี่ไปไม่ได้แล้วไปไม่ต้องนั่งเรือเลยต่อไปตรงนี้ก็ต้องนั่งเรือไปนะเดี๋ยวคืนนี้ท่วมแน่นอนเลยคืนนี้เดี๋ยวผมจะไปดูจุดทางนู้นว่าท่วมถึงไหนแล้วนะครับผมยังไงก็สู้ๆนะครับลุงครับรัฐบาลตอนนี้ช่วยเหลืออะไรบ้างเห็นบ้านเราไม่ท่วมช่วยแต่บ้านสวรรค์น้อยเดี๋ยวน่าจะมีรอให้บ้านเรามันท่วมแต่ข้าวเลยหมู่บ้านก็สูงอยู่เนาะครับข้าวก็น่าจะมีประกันข้าวละมั้งไร่ละพันเดี๋ยวค่อยดูรัฐบาลเขาจะมีอะไรเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะว่าสูญเสียหลายแสนไร่แล้วนะดูไปแล้วเนี่ยครับผมคนละ15,000ก็ละให้เลยเนาะใช่ให้
อันนี้ต้องกลาให้ทั่วประเทศไม่ทั่วทุกคนเนาะไทยกลาให้เลย เอาโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในว่า สถานการณ์น้ำที่กำลังจะเข้ามานะครับผมมากน้อยขนาดไหนFC พี่น้องที่ติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมนี่คือสภาพน้ำที่กำลังจะล้นถนนนะครับที่เราวิ่งอยู่นี่น่าจะเป็นเจ้าของนามายืนดูข้าวครับผมโอ้โหหนักเลยครับหลายคนก็มาใส่มวงจับปลากันนี่ครับโอ้ปิ่มแล้วครับผมวันพรุ่งนี้น่าจะล้นถนนสายนี้ครับผมน่าจะท่วมลงนะครับนี่ครับโอ้มีขอสามชาติด้วย โอ้ปาดบ้านไตรด้วยบ้านเจริญนะโอ้เดี๋ยวน้ำน่าจะไหลเนาะตรงนี้โอ้โหนี่ครับโอ้โหน้ำครับผมนี่ครับโอ้มีสาวๆด้วยโอ้เดี๋ยวก็ไหลมาแล้วครับนี่ครับตรงนี้เป็นทะเลเลยครับผมนี่คือทางเข้าหมู่บ้านสวายสอนะครับผมตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมน้ำล้นเข้ามาโอ้โหผมไม่ได้มาหลายวันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะหนักขนาดนี้นะครับฝั่งนี้นี่แหละครับตอนนี้ก็ทีมหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอาสาแล้วก็พลทหารค่ายทหารนะครับผมมาช่วยกันเป็นกองโดยการนะครับโอ้โหน้ำล้นเลยครับผมนี่ครับหมู่บ้านสวายสอนะครับผมเริ่มจะตั้งศูนย์ดำเนินการแล้วนะครับจุดตรงนี้นะครับผมโอ้โหมีพี่น้องมาโอ้มีส้มตำด้วยโอ้นี่ครับโอ้เริ่มท่วมมาเยอะเลยเนาะครับผมขึ้นมาเรื่อยๆครับมาแล้วข้างในเข้าไปได้ไหมพี่ข้างในได้อยู่เส้นกลางใช้ได้อยู่เส้นอื่นอ๋อเส้นกลางใช้ได้อยู่เนาะนี่ครับหน่วยงานทางพี่น้องผู้นำชุมชนนะครับผมก็มาโอ้นี่ครับอันนี้จะเป็นเรือคอยกระจายสินค้านะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงซุ้มประตูเข้าหมู่บ้านแล้วครับผมระดับน้ำตอนนี้นี่ซ้ายขวานะครับผมเส้นทางนี้ก็น้ำก็โอ้โหไหลมาเลยครับผมมาอย่างแรงเลยมีบางจุดที่ยังสูงอยู่นะครับผมแถวบ้านลุงปาแหนบนะครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ยังพอที่จะสัญจรได้อยู่รถสูงหน่อยก็ไปได้ครับแต่ถ้ารถต่ำๆนี่ก็หนักเหมือนกันนะครับผมหนักนะอันนี้จะเป็นบ้านท่านปาแหนบนายลุงแหนบบ้านแต่ดอกยายเจงคลังปาแหนบตัวนาบตากินเรื่องตัวบนขโมยสระทะนงสระคลองนี่อ๋อนี่นางลีย่อยนี่เริ่มครั้งเลยโฮโจลอ๋อโฮบนเจงบ้านปาแหนบนี่ครับหมู่บ้านนี้ก็จะได้รับผลกระทบระดับ
แรกเลยก่อนพวกเลยนะครับผมเนี่ยเรามาในหมู่บ้านก็เจอเลยครับผม พี่หันลึกแล้วพี่ ฮะ หันลึกแล้วข้างหน้าน่ะ นี่ครับ เป็นเรือพายแล้วอะ ก็เส้นทางก็ประมาณนี้เลยครับผม บางจุดก็ใช้เรือในการลำเลียงสิ่งของครับที่จะขึ้นที่สูงนะครับผม ตอนนี้น้ำก็เริ่มเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสักนิดหน่อยครับผม ก่อนที่จะแยกย้ายกันนะครับโอเคครับผมนะสำหรับจุดตรงนี้ก็ภายในหมู่บ้านสวายสอนะครับผม ก็น้ำก็เริ่มเข้ามาตามจุดหมู่บ้านต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็ท่วมหนักเลยนะน่าจะวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยระดับน้ำน่าจะสูงขึ้นนะครับผมคงจะต้องเร่งย้ายสิ่งของสำคัญขึ้นที่สูงนะครับไม่งั้นก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับผมสำหรับน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับผมนะโอ้ตอนนี้น้ำครับผมเข้าไปในหมู่บ้านแล้วครับผมแบบตกมา ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ครับผมติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ